จะดูครับมาไงเนี่ยจะดูพันครับต้องลงไปเอาจะดู200ไหวแล้วแต้มแรกครับเราจะใส่รูติดปลาครับหมายนี้ขึ้นยากนะครับต้องมาด้านนี้แต้มแรกแหกหางน่าจะเข้าคอครับตายแล้วหัวจุ่มแล้วยังไม่ตายแกงตายเหรอน่าจะใส่ไม่รู้หนักก็อะไรครับน่าจะโลกว่าครับได้ยิงละน่าจะ2 โลมั้งหรือโลกว่าบอลลูนไม่แน่ใจตางามอยู่ครับสีเขียวเลยครับคุยกับตาว่าโดดได้ยิงละแหกหมานตีไว้โลครึ่งหรือเปล่าประมาณนี้ครับเลยยังไงก็ตายอยู่แล้วปลาตัวนี้อาจจะไม่รอดถ้าแช่น้ำยิงเข้าตรงนี้ครับทะลุนี่
มาตีเราขึ้นซอยจุครับมีเวลาหายครับยังแล้วอีก2 ชั่วโมงกลับบ้านครับตอนเย็นทำงานฝากไว้นี้แล้วกันโอเคไม้นี้เป็นไม้ที่เป็นไม้คู่ครับเพราะว่าเคยมายิงตั้งแต่สมัยตอนที่หัดเล่นปืนใหม่ๆโอเคครับขึ้นต่อขึ้นยากครับบอกเลยโอ้ลืมเอากระบอกซ้ายขึ้นมาได้งานเข้าแล้วเอามาให้ก่อนไม่ได้มาเล่นนานตื่นเต้นเกินไปลืมกระบอกซ้ายเอาแต่ลูกขึ้นมายิงตัวนี้แล้วกันถึงบ้านแล้วครับไปเล่นมาวันนี้เก็บมา1 แต้มครับเป็นชะโดมาดูกันว่าน้ำหนักเท่าไหร่โอเคถ้าช่างตรงยังไม่ตายนะครับมาดูกันว่ากี่กิโลนะครับสดๆอยู่เฉยๆสิโล 8ครับก็เขียวมรกตเลยโล 8ก็ฝนตกครับพายุเข้าพึ่งวันนี้เพิ่งมีแดดก็ได้1 แต้มครับโอเคครับผมวันหน้าว่ากันใหม่คุ้มอยู่ครับใช้ได้ทุกวันก็โอเคแล้วเนี่ย
ไซส์